สวัสดีครับก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนวิธีการใช้งาน Power Query คลิปนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า Power Query คืออะไรนะครับมันมีบทบาทหรือมีความสำคัญอะไรในการจัดการข้อมูล Power Pivot คืออะไรมันเกี่ยวอะไรกับตัว Power Query ตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ทั้ง Power Query แล้วก็ Power Pivot เนี่ยครับ มันจะมีอยู่ในทั้งโปรแกรม Excel แล้วก็ Power BI แล้วเราจะใช้โปรแกรมไหนดีกว่ากัน มันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ DAX หรือว่า M language หรือว่า M code นะฮะมันคืออะไรเกี่ยวอะไรกับ Power Query แล้วก็เกี่ยวอะไรกับตัว Power Pivot นะฮะ จุดประสงค์ของคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงภาพรวมพวกนี้เพื่อให้เราเข้าใจแล้วก็มองเห็นว่าหลังจากจบคอร์สนี้แล้วเราจะมีความรู้ความเข้าใจอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับการใช้งานแล้วก็การจัดการข้อมูล Data พวกนี้ Power Query เป็นเครื่องมือที่ใช้ช่วยในการจัดการข้อมูลที่มันมีความหลากหลายหรือว่าข้อมูลที่มันไม่เป็นระเบียบเพื่อตัดแต่งข้อมูลเหล่านั้นให้กลายเป็น Data Table ที่มันสามารถเอาไปสร้างรีพอร์ตต่างๆไม่ว่าจะเป็น Pivot Table Pivot Chart หรือว่าจะเป็นแดชบอร์ดนะครับหน้าที่ของตัว Power Query จะมีอยู่3ส่วนด้วยกันก็คือการ extract ข้อมูลการ transform ข้อมูลแล้วก็การโหลดข้อมูล การ extract ข้อมูลหมายความว่า Power Query จะทำหน้าที่เข้าถึง Data Source ต่างๆที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Database ไฟล์ต่างๆเช่นไฟล์ Excel ไฟล์ CSV หรือเป็นไฟล์ Text ต่างๆนะครับแล้วก็มันยังสามารถเข้าไปจัดการไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ด้วยเป็นการรวมไฟล์หลายๆไฟล์เข้ามาอยู่ในไฟล์เดียวกันหรือเป็นการรวมข้อมูลจากหลายๆ Worksheet ใน Excel ให้กลายมาเป็น Data ที่อยู่ในเทเบิลเดียวกันนะครับแล้วก็มันยังสามารถไปดึงข้อมูลโดยตรงจากเว็บไซต์ต่างๆแชร์พอยต์ต่างๆแชร์โฟลเดอร์ต่างๆได้ส่วนนี้เป็นส่วนที่เรียกว่ามันไปดึงข้อมูลหรือ get data จาก data source ที่หลากหลายมาทีนี้ data source ที่บอกว่ามันหลากหลายเนี่ย มันก็อาจจะมีลักษณะของข้อมูลที่มันหลากหลายหรือว่าข้อมูลที่มันไม่เหมือนกันด้วย ดังนั้นการที่เราจะเอามาวิเคราะห์ข้อมูลได้เราต้องเอาข้อมูลเหล่านี้มารวมกันให้กลายเป็นกระดานเดียวกันก่อนหรือว่าสร้างความสัมพันธ์ของข้อมูลเหล่านั้นนะฮะดังนั้นขั้นตอนถัดมาที่ Power Query มันทำก็คือ มันจะ transform ข้อมูลที่เราดึงมาได้เนี่ยให้กลายเป็น Data Table นะฮะการ transform ข้อมูลมีอะไรบ้างเช่นการ delete ข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับหรือการ fill ข้อมูลที่เราไม่ใช้ออกการลบคอลัมน์หรือการเลือกคอลัมน์ออกมานะครับการเปลี่ยนแปลงวันที่ให้กลายเป็น week เป็น month เป็น physical year physical month อะไรต่างๆหรือว่าการรวมไฟล์ต่างๆที่มันอยู่หลายๆแหล่งให้กลายมาเป็นไฟล์เดียวไม่ว่าจะการต่อตารางหรือว่าเป็นการ merge ไฟล์อะไรต่างๆพวกนี้เรียกว่าเป็นส่วนของการ transform จากนั้นนะครับมันก็จะเอาข้อมูลที่ transform เสร็จแล้วโหลดออกมา ซึ่งมันสามารถโหลดข้อมูลได้หลายอย่างนะฮะหลายวิธีอย่างเช่นการโหลดออกมาเป็นเทเบิลนะครับหรือว่าโหลดออกมาแล้วก็ทำออกมาเป็น Pivot Table Report หรือว่า Pivot Chart เป็นกราฟอะไรต่างๆหรือแม้แต่การโหลดเข้าไปใน Data Model แล้วก็ใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งก็คือตัว Power Pivot
ในการสร้าง Data Model แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ Relationship ต่างๆของตารางข้อมูลหรือ Merge เสร็จแล้วหรือว่า Transform เสร็จแล้วอาจจะไม่ได้ Export หรือว่าโหลดออกมาเลยอาจจะเก็บไว้ในตัว Power Query เองก็ได้พวกนี้ก็คือหน้าที่ของ Power Query นะครับหลักๆ3ส่วนก็คือ Extract ข้อมูล Transform แล้วก็โหลดข้อมูลนะครับ เมื่อเราต่อ Power Query เข้ากับ Data Source เพื่อ transform ข้อมูลแล้วก็ create เป็น report ต่างๆแล้วนะครับกรณีถ้าเรามีข้อมูลใหม่ๆเพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นจากในโฟลเดอร์จากไฟล์หรือว่าจาก Database เราก็จะสามารถอัปเดต report ของเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่เรากด refresh ที่ตัว Power Query นะฮะนอกจากนี้ตัว Power Query เองยังช่วยให้ข้อมูลของเรามีความถูกต้องมากขึ้นถามว่ามันถูกต้องอย่างไรนะฮะกรณีถ้าเราไม่ใช้ Power Query เราอาจจะต้องใช้คนในการคีย์ข้อมูล input ข้อมูลเข้าไปในตารางต่างๆหรือไฟล์ต่างๆซึ่งมันมีโอกาสผิดพลาดเยอะนะฮะการที่ Power Query สามารถดึงข้อมูลจาก Database ตรงๆได้โดยข้ามขั้นตอนการคีย์ Manual Input ของคนเข้าไปตรงเนี้ยมันก็จะทำให้ข้อมูลมีความน่าเชื่อถือแล้วก็ถูกต้องมากขึ้นซึ่ง มันก็จะทำให้ลดเวลาการทำงานนะฮะเพราะว่าขั้นตอนการทำงานต่างๆพวกเนี้ยมันลดลงไปงานบางอย่างที่อาจจะต้องทำถึง3ชั่วโมง4ชั่วโมงก็อาจจะลดลงเหลือแค่ประมาณ10หรือ15นาที ส่วนของรีพอร์ตต่างๆนะครับซึ่งเรา create จากตัว Power Query ถ้าเราต้องการสร้างรีพอร์ตใหม่ขึ้นมาโดยที่อ้างอิงฐานข้อมูลชุดเดิมมันก็จะสามารถทำได้ง่ายเพราะว่าฐานข้อมูลของเราเตรียมพร้อมอยู่ในรูปแบบของ Data Table อยู่แล้วนะฮะการสร้างรีพอร์ตใหม่ๆบนฐานข้อมูลชุดเดิมมันก็จะทำได้ง่าย สุดท้ายนะครับตัว Power Query เองยังช่วยซัพพอร์ตเรื่องของการใช้ Automate หรือว่าตัว RPA ต่างๆได้นะฮะการใช้ RPA หรือว่าตัว Automate ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวของ UI Path หรือว่าโปรแกรมอื่นนะฮะถ้าข้อมูลของเรามันอยู่กระจัดกระจายหรือว่ามันไม่อยู่ในรูปแบบที่เอาไปจัดการต่อได้ง่ายตัว Automate เองเวลาเอามาใช้มันก็จะมีปัญหาแล้วมีความยุ่งยากในการจัดการข้อมูลพวกนี้นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็คือความสำคัญของ Power Query ที่ช่วยในการจัดการข้อมูลต่างๆนะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลในการประมวลผลในการ Analyze อะไรต่างๆ กรณีที่เรา transform ข้อมูลใน Power Query เสร็จเรียบร้อยแล้วปรากฏว่ามันมี Query อยู่หลายๆอันนะครับซึ่งมันมีความสัมพันธ์กันอย่างเช่นกรณีนี้มันมีตาราง transaction การขายเป็นตารางนี้อยู่ตรงกลางนะครับซึ่งมันต้องการดึงวันที่มาจากตารางสีเขียวตารางนี้นะฮะซึ่งมันจะมีบอกว่ามี quarter เป็น quarter อะไรมี month year นะฮะมี month name เพิ่มเข้ามาหรือในส่วนของพนักงานขายคอลัมน์นี้นะครับซึ่งมันจะดึงข้อมูลมาจากตารางนี้ซึ่งมันจะบอกว่าพนักงานขายชื่ออะไรประเทศไหนตำแหน่งอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็มีข้อมูลของตัวสินค้านะครับก็คือ Product ID ซึ่งจะมีแตกรายละเอียดอีกว่ามีเกรดอะไรมีราคาเท่าไหร่ แล้วก็ยังโยงไปถึงซัพพลายเออร์นะครับว่ามีซัพพลายเออร์อะไรแล้วก็กลุ่มสินค้าเป็นกลุ่มไหนกรณีข้อมูลที่ของเราที่เป็นลักษณะนี้นะครับใน Power Query เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้อง merge ข้อมูลทั้งหมดเข้ามาในตารางเดียวกันนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ตารางนั้นนะมันใหญ่ขึ้นวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้ดีกว่านะครับก็คือการโหลดข้อมูลชุดนี้เข้าไปในตัวของ Data Model แล้วเอาไปสร้างความสัมพันธ์หรือ relationship ในตัว Data Model แทนนะครับ
การทำ Data Model จะใช้เครื่องมืออยู่2ส่วนนะครับก็คือตัวแรก Power Query แล้วก็ตัวที่2ก็คือ Power Pivot นะครับ Power Query จะทำหน้าที่ extract ข้อมูล transform ข้อมูลแล้วก็โหลดข้อมูลทีนี้การโหลดข้อมูลนะครับแทนที่เราจะโหลดข้อมูลเข้า Table หรือว่าเข้าไปที่ Pivot Table แล้วก็โหลดข้อมูลเข้าไปที่ Data Model แทนนะครับซึ่งพอเข้าไปใน Data Model แล้วเนี่ยมันก็จะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่าตัว Power Pivot ตัวเนี้ยทำหน้าที่สร้างความสัมพันธ์ของข้อมูลในแต่ละ query โยงเข้าหากันแล้วก็สร้างเครื่องมือที่ช่วยในการคำนวณนะครับแล้วก็จากนั้นเมื่อคำนวณเสร็จก็จะดึงข้อมูลออกมากลายเป็น output เป็นผลลัพธ์ต่างๆที่เราต้องการอย่างเช่นเป็นแดชบอร์ดเป็นกราฟเป็นชาร์ตเป็น pivot table เป็น table อะไรต่างๆรูปนี้เป็นตัวอย่างการสร้างความสัมพันธ์ใน Data Model นะครับจากที่กล่าวไปก็คือเรามีตารางหลักก็คือตารางนี้เป็น Transaction นะครับแล้วก็เราไปโยงความสัมพันธ์กับตาราง Date ตารางของตัวแทนการขายไปโยงความสัมพันธ์เข้าไปที่ Product แล้วก็ Category แล้วก็ข้อมูล Supplier มันก็จะได้ความสัมพันธ์หน้าตาลักษณะนี้ รีพอร์ตที่สร้างจาก Power Pivot หรือว่า Data Model นะมันจะสามารถสร้างการคำนวณที่ซับซ้อนได้ยกตัวอย่างนะครับผมมีข้อมูลอยู่2ส่วนก็คือส่วนแรกเป็น Budget หรือว่าเป็น KPI แยกเป็นการขาย Production แล้วก็ Inventory แล้วก็ข้อมูลส่วนที่2ผมมีข้อมูลเป็น Actual นะฮะหรือว่าเป็น Performance ของแต่ละเดือนแยกเป็นการขาย Production แล้วก็ Inventory เช่นกัน ทีนี้เราต้องการรีพอร์ตจากข้อมูลชุดนี้นะฮะโดยเราต้องการรีพอร์ตทั้งส่วนของเซลล์รีพอร์ตสต็อกรีพอร์ตแล้วก็โปรดักชันรีพอร์ตเซลล์รีพอร์ตเราอยากดูยอดขายแบ่งตามลูกค้านะฮะแล้วก็แบ่งตาม Product แล้วก็อยากได้เปรียบเทียบกันด้วยระหว่าง Budget กับ Actual นะฮะนอกจากนั้นเรายังอยากได้ยอดขายแบ่งตามลูกค้าแล้วก็แบ่งตาม Product โดยอยากได้เป็น Top End หมายความว่าอยากได้ลำดับลูกค้าอาจจะเป็น5รายสูงสุด3รายสูงสุดแล้วก็ลูกค้าอื่นๆที่นอกเหนือจากนั้นให้กรุ๊ปกลายเป็นอาเธอร์โชว์ข้อมูลด้วยซึ่งการแสดงข้อมูลแบบนี้จะทำยากนะครับหรืออาจจะเปรียบเทียบข้อมูลการขายนะฮะเปรียบเทียบยอดขายของเดือนนั้นกับเดือนที่แล้วหรือว่าเดือนเดียวกันของปีที่แล้วหรือว่ายอดขายย้อนหลัง3เดือนล่าสุด Stock Report นะครับก็อาจจะแบ่งเป็นเรื่องของสต็อกตามแคตตากรีนะฮะกลุ่มสินค้าหรือว่าสต็อกย้อนหลัง3เดือนซึ่งการคำนวณลักษณะอย่างนี้นะครับรีพอร์ตลักษณะนี้เรียกว่าแทบจะทำไม่ได้เลยในการคำนวณโดยใช้ Pivot Table ปกตินะฮะการคำนวณลักษณะนี้ต้องใช้ DAX แล้วก็คำนวณใน Data Model โดยใช้ Power Pivot โดยสรุปนะครับการทำ Data Model ก็จะมีเครื่องมือที่เกี่ยวข้องอยู่2ส่วนก็คือ Power Query แล้วก็ Power Pivot นะครับโดยหน้าที่ของ Power Query ก็คือจะดึงข้อมูลจากส่วนต่างๆมาแล้วก็มา transform ข้อมูลการ transform ข้อมูลของ Power Query ก็จะใช้ Mcode เป็นภาษาในการสั่งการแล้วก็ในการ transform หลังจาก transform ข้อมูลเสร็จแล้วก็จะโหลดข้อมูลไปที่ Data Model ซึ่งมันจะเป็นหน้าที่ของเจ้าตัว Power Pivot ละในการสร้างการคำนวณต่างๆในการ Analyze ในการสร้าง Measure ขึ้นมาซึ่งภาษาในส่วนนี้นะฮะก็จะใช้ DAX ภาษา DAX นะฮะในการคำนวณ ดังนั้นถ้าเราแบ่งขั้นตอนการทำdata ออกเป็นส่วนๆนะฮะเป็นขั้นตอนอาจจะบอกได้ว่าขั้นตอนที่1คือการดึงข้อมูลเข้ามาในตัวโมเดลขั้นตอนที่2การ transform ข้อมูลขั้นตอนที่3การสร้าง measure ในการคำนวณเพื่อแสดงผลนะฮะขั้นตอนที่4การสร้าง visualize หรือว่า report dashboard ต่างๆ ความยากของการทำdata model ในการ analyze ข้อมูลตัวเนี้ย
ผมมองว่ามีอยู่2ส่วนหลักๆที่ยากๆก็คือส่วนแรกก็คือส่วนที่ใช้ Power Query ในการ transform ก็คือการทำ Encode ส่วนที่2นะฮะที่ยากก็คือขั้นตอนของการ analyze ข้อมูลแล้วก็สร้าง measure ตัว DAX ขึ้นมาเพื่อเอาไปแสดงผลใครเก่งหรือว่าใครไม่เก่งการใช้งานตัว Data Model เนี่ยครับผมว่าวัดกันอยู่2ส่วนตัวนี้แหละหลักๆส่วนการ Import ข้อมูลหรือการสร้างหน้าตา Report Dashboard ผมว่าเป็นเรื่องรองไปเลยนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่ซับซ้อนนักแล้วก็สามารถเรียนรู้ได้ไม่ยาก Power Query แล้วก็ตัวของ Power Pivot เนี่ยครับทั้งสองส่วนเนี้ยจะมีอยู่ทั้งใน Excel แล้วก็ Power BI นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าใครใช้ Excel จะไม่สามารถทำ Data พวกนี้ได้นะฮะมันมีให้ใช้แต่ว่าลักษณะการใช้งานของ Excel กับ Power BI นั้นอาจจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ทีนี้ในเมื่อ Power Query แล้วก็ Power Pivot มันมีทั้ง Excel แล้วก็ Power BI เราจะใช้โปรแกรมไหนดีกว่ากันนะครับเราลองมาดูข้อดีข้อเสียนะฮะและจุดแตกต่างกันนิดหนึ่งพื้นที่แสดงผลรีพอร์ตนะครับ Excel จะแสดงผลบน Worksheet ซึ่งจะมีขนาดใหญ่ในขณะที่ Power BI จะแสดงผลบนเพจนะฮะซึ่งมันจะมีขนาดเล็กกว่าค่อนข้างเยอะนะฮะโดยเปรียบเทียบกันกับ Excel แล้วก็หน้าตาของแดชบอร์ดหรือรีพอร์ตต่างๆต้องบอกว่า Power BI นะฮะมันสวยกว่าแล้วก็มันสามารถสร้างได้หลากหลายกว่านอกจากนั้นมันยังสามารถทำเป็น Interactive Report ได้อย่างเช่นการคลิกที่รีพอร์ตหนึ่งแล้วก็ให้ไปฟิลเตอร์หรือว่าไปมีผลกับอีกรีพอร์ตหนึ่งนะฮะมันสามารถทำได้แต่กรณีของ Excel มันสามารถทำรีพอร์ตได้เหมือนกันนะครับ ทั้งเรื่องของการสร้างเป็นตารางหรือว่าเป็นกราฟต่างๆ แต่ว่ารูปแบบรีพอร์ตของ Excel มันจะมีให้เลือกน้อยกว่า แล้วก็มันไม่สามารถสร้างเป็น Interactive Report ได้ การอัปเดตเวอร์ชันนะครับ Power BI นะฮะมันจะมีการอัปเดตเรียกว่าจะอัปเดตแทบทุกเดือนเลยนะฮะแต่ว่าการอัปเดตของ Excel นั้นความถี่มันจะน้อยกว่าสูตรที่ใช้ในการคำนวณ Power BI จะมีสูตรต่างๆให้ใช้มากกว่า Excel นะฮะแต่เราก็ไม่ได้หมายความว่าสูตรที่ Excel มันน้อยกว่ามันจะน้อยกว่าอย่างมีนัยสำคัญอะไรขนาดนั้นนะฮะ มันก็สามารถใช้งานได้แต่ว่าบางสูตรที่ Excel มันไม่มีมันก็จะสามารถใช้อ้อมๆได้อาจจะใช้2สูตรประกอบกันเพื่อให้กลายเป็นสูตรหนึ่งนะฮะการแชร์ข้อมูลหรือว่าการทำงานระหว่าง User หลายๆคนนะครับ Power BI จะโดดเด่นกว่า Excel ค่อนข้างเยอะเพราะว่า Power BI สามารถแชร์ข้อมูลให้ User แต่ละคนได้แล้วก็สามารถเซตสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลของ User ได้ด้วยนะฮะ ในขณะที่การสร้างรีพอร์ตของ Power BI มันสามารถเซตเทมเพลตให้มันเหมาะสมกับการแสดงผลบน PC หรือแสดงผลบนสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะฮะซึ่งตรงเนี้ย Excel ทำไม่ได้แต่ว่าการแชร์ข้อมูลของ Excel เองนั้นน่ะก็สามารถทำได้นะฮะในการแชร์ข้อมูลที่มันไม่ซับซ้อนอะไรมาก ลักษณะการแชร์ข้อมูลของ Excel ก็คือการ access เข้าไปใน Share Folder หรือว่า SharePoint ต่างๆนะฮะแล้วก็เซตสิทธิ์ให้ User แต่ละคนเข้าถึง SharePoint ในหรือว่า Share Folder นั้นทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าพอเซตสิทธิ์ให้ User มันเข้าไปถึงแล้วเนี่ยอย่างน้อย User ก็ต้องอ่านข้อมูลในโฟลเดอร์นั้นได้แล้ว ดังนั้นมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของความลับของข้อมูลที่เกิดขึ้น แต่ว่าถ้าบริษัทไหนหรือว่าองค์กรไหนให้สิทธิ์ User เข้าไปในแชร์โฟลเดอร์เหล่านั้นได้อยู่แล้ว ก็ไม่น่าจะมีประเด็นเรื่องนี้นะฮะเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูล อีกประเด็นหนึ่งที่มีความแตกต่างกันแล้วก็เป็นจุดสังเกตนิดหนึ่งก็คือการทำข้อมูลบน Excel นะฮะถ้าเราสร้าง Power Query แล้วก็ Data Model บน Excel เราสามารถดึงข้อมูลที่อยู่บนไฟล์ Excel นั้นและสร้าง Data Model บนไฟล์ Excel ไฟล์นั้นได้เลยนะฮะในขณะที่ Power BI มันทำไม่ได้เพราะว่ามันไม่มี Excel อยู่ในนั้นนะฮะ นอกจากนั้นนะครับบางกรณีเราสร้างข้อมูลแล้วก็ Export ข้อมูลออกมาเป็นตารางแล้วอะตารางนั้นน่ะมันยังไม่จบ
เราต้องการเอาตารางนั้นไปคำนวณต่อโดยผูกสูตร Excel อะไรต่างๆซึ่งกรณีเนี้ยการทำงานบน Excel น่าจะเหมาะกว่าเพราะว่าหากเราทำงานบน Power BI แล้วก็ Export ข้อมูลออกมาเราก็ต้อง Export ข้อมูลก้อนนั้นออกมาแล้วเอาไปจับใส่ใน Worksheet Excel อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งมันจะมีความยุ่งยากนิดหนึ่งแล้วก็ไม่สะดวกในการใช้งาน ดังนั้นถ้าจะบอกว่า Excel หรือว่า Power BI ดีกว่าอาจจะพูดยากนิดนึงจะต้องดูบริบทแล้วก็องค์ประกอบของแต่ละองค์กรหรือแต่ละคนที่ใช้งานนะฮะบางองค์กร Power BI อาจจะเหมาะสมกว่าบางองค์กรอาจจะไม่เหมาะ Excel อาจจะเหมาะกว่า เพราะว่าถ้ามองถึงประเด็นเรื่องของค่าใช้จ่ายนะฮะ Power BI เองอะมันเป็นโปรแกรมฟรีก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าใช้ร่วมกันหลายยูสเซอร์แล้วก็ต้องการสร้างรีพอร์ตเซตสิทธิ์อะไรต่างๆร่วมกันมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแต่ Excel เป็นโปรแกรมที่ต้องซื้อก็จริงแต่ว่ามันเป็นโปรแกรมพื้นฐานที่ทุกองค์กรน่าจะมีใช้อยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นการใช้งาน Data Model หรือว่าตัว Power Query บน Excel มองอีกมุมหนึ่งก็คือมันไม่ได้สร้างภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอะไรให้กับองค์กรนะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องพิจารณาด้วย